คราวไฟมือสะท้อนในนั้นยินเสียงหัวใจเต้นในจังหวะรักและอิสระมารักก็สนุกสนานอุ่นบนชายหาดที่อบอุ่นสัมผัสลมทะเลพัดเบาๆ สถานีต่อไปเซ็นทรัลพัทยาหากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศเซ็นทรัลพัทยาเชิญร่วมเดินทางกับเราและดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station Central Pattaya Step into the vibrant streets where colors, flavors and culture unfold. Take a walk through Central Pattaya
สถานีต่อไป ประตูน้ำอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station, Pratchlam. Don't forget to like and subscribe, and we'll see you in the next video.